ท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มขวดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับขวด600มิลลิลิตรครับทีนี้จะนำตัวส่วนของขวดพลาสติกนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับก็คือดีกว่าทิ้งไปนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือลดมลภาวะโลกร้อนเราได้ครับลดปริมาณขยะพลาสติกได้ครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดและใช้ครับผมสวัสดีทุกท่านครับกับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับเป็น 1.5 ลิตรครับจะนำในส่วนของตัวหัวมาทำเป็นลักษณะของฝักบัวรดน้ำกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับเป็นจากขวดพลาสติกครับผม